เริญทำยามเย็นเนาะ บกคุ้นปากกันได้เด้ ไม่คุ้นเท่าไหร่เจริญทำยามเย็นเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะโอเคไหมภาพเสียงโอเคเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยเนาะเวลา6 โมงเย็นเปลี่ยนเวลาใหม่นี่มันก็มาไลฟ์ก่อนประมาณ8 นาที9 นาทีได้เนาะครับภาพโอเคนะญาติธรรมที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะถ้าไม่มีคำถามก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังเหมือนการทำกับข้าวเหมือนอาหารตามสั่งถ้าไม่มีคนสั่งก็ไม่รู้จะเสิร์ฟอะไรว่าธรรมะก็ต้องจ่ายยาไปตามอาการเด้มันจะเป็นประโยชน์กับผู้ถามมากกว่าอย่างนี้นะ เมื่อตอนกลางวันมีญาติธรรมก็มีคนทักมาเวลาครูบาไลฟ์สดฝากให้ครูบายิ้มด้วยนะ ก็เลยไม่รู้เขาบอกว่าครูบาหน้าบึ้งมากเลยไม่ยิ้มเลย ก็คนมันเป็นอย่างนี้เนาะก็เลยพอพูดถึงเรื่องไม่ยิ้มเนี่ยก็เลยนึกถึงแต่ก่อนช่วงนั้นพรรษาที่ 2นะพรรษาที่ 2เนี่ยมีครั้งหนึ่งที่เดินทางจากปากใต้แล้วมานั่งรอขึ้นเครื่องที่ ที่สนามบินดอนเมืองเพื่อเดินนั่งเครื่องจากสุราษฎร์มาแล้วก็มาลงดอนเมืองจะกลับมาที่อุดรมารอขึ้นเครื่องอยู่นั่งรออยู่ในห้องพระห่มผ้าดำผ้าจีวรสีเข้มหน้านิ่ง บรรยากาศในห้องพระเนี่ยครึม ไปหมดสักพักหนึ่งก็มีครูบาอาจารย์นะเดินเข้ามาพระรูปนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้จักหรอกท่านมาจากไหนก็ไม่รู้จักท่านอายุพรรษาน่าจะ20ขึ้นได้20อัพ พอเรานั่งอยู่ด้วยอุปนิสัยของเราเป็นคนนิ่งเนาะคนที่สีหน้านิ่งหน้าตายพอท่านมาเห็นโอ้ท่านรู้สึกเหมือนท่านเราดูออกไงลักษณะอาการของท่านมีอาการสำรวมคือไม่กล้าสบตาเราเลยว่างั้น ดูแล้วเหมือนจะเอาเรื่องเลยงั้น คือคนมันเป็นอย่างนี้หน้านิ่งยิ้มเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดทุกวันนี้ก็เหมือนกันแหละไม่ค่อยพูดถ้าไม่มีคนถามก็ไม่ค่อยพูดมันก็เลยหน้าอุปนิสัยมันนิ่งเงียบไม่ค่อยมีรอยยิ้ม แต่ไม่ได้โกรธใครนะเมื่อก่อนมาอยู่ถ้ำแจ้งใหม่ๆลุงวัดนะคนขับรถนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยด้วยอุปนิสัยที่หน้านิ่งไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยพูดคุยกับใครพอเรานั่งรถไปด้วยเนี่ยลุงวัดเนี่ยตัวสั่นมือขับรถไปด้วยสั่น เราก็รู้สึกว่าทำไมรถมันสั่นทำให้เราเวียนหัวพอสังเกตดูลุงวัดในตัวสั่นคือกลัว คือถ้าให้ทำหน้านิ่งๆเนี่ยทำได้แต่ถ้าให้ยิ้มเนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ฝืนมากถ้าไม่มีเหตุให้ยิ้มให้หัวเราะเราก็ไม่รู้ว่าจะยิ้มจะหัวเราะกับอะไรอย่างนี้นะ เห็นไหมต้องมีเรื่องนะนั่นแหละ วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรมีคำถามตกค้างไหมคำถามส่งเข้ามาครับเมื่อเราทำดีกับคนแล้วไม่ได้รับผลดีตอบกับเราควรวางใจอย่างไรครับเมื่อเราทำดีแล้วเราไม่ได้รับผลดีตอบแทนเราควรวางใจอย่างไรแสดงว่าการกระทำดีของเรานั้นยังไม่ถึงดีถ้าเรายังหวัง
หวังสิ่งตอบแทนอยู่นะเมื่อเราทำดีแล้วก็คือดีนะให้เราวางการที่ไม่เอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่นไม่หวังจะได้รับคำชมนั่นแหละแต่ให้เราทำให้เราสร้างเหตุดีนั้นต่อไปสร้างเหตุดีดีก็คือดีอะไรที่เป็นประโยชน์ทำแม้ใครจะไม่รู้ใครจะไม่เห็นแต่เรารู้เราเห็นในสิ่งที่เราทำเห็นไหมการที่เราทำดีแล้วเราหวังจะได้คำชมหวังว่าจะมีคนยกย่องสรรเสริญนั่นก็คือการแสวงหาการยอมรับเห็นไหมถ้าใจเราปรารถนาแบบนั้นคือเมื่อเราทำอะไรก็ตามเราจะไม่มีความสุขความสงบภายในจิตใจเลยเราก็จะคอยแค่ว่าอะไรล่ะทำให้จิตใจเราเนี่ยเป็นทุกข์เพราะพอทำแล้วไม่มีใครชมเราก็จะทุกข์เห็นไหมทำไมไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนี่คือการแสวงหาการยอมรับวิธีวางใจคือให้เราเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราทำแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตนทำนั่นแหละทำในสิ่งที่สำคัญกับตนเมื่อเราทำดีนะความดีนั้นก็จะเป็นสมบัติของใจเราแต่ก็อย่าสำคัญตนในสิ่งที่ทำเห็นไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เราสำคัญตนในสิ่งที่เราทำสำคัญว่าเราเป็นผู้กระทำเนี่ยเราจะเป็นทุกข์มากเมื่อเราปรารถนาสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะเป็นโทษแก่เราเห็นไหมนั่นแหละเนาะวิธีวางใจคือให้เราทำไปเลยให้ทำต่อไปทำดีก็คือดีให้มันเป็นสมบัติของใจเราเมื่อเราทำดีแล้วก็มีความภูมิใจในการกระทำของเราเห็นไหมเพราะเราสิ่งที่เรากระทำมันไม่ได้เป็นโทษแก่ตนเองแล้วก็บุคคลอื่นอย่างเงี้ยเห็นไหมสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองถ้าเรามีความยินดีมีความพอใจมีความภูมิใจในสิ่งที่ทำนั่นแหละจะไม่ทุกข์แบบเนี้ยถ้าเราทำดีแล้วต้องการคำชมนั่นก็คือการแสวงหาการยอมรับแล้วจิตประเภทเนี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยนะมันจะเหมือนเราทำอะไรแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะไม่ได้รับผลตอบรับกลับมาอย่างเงี้ยนะก็จะขาดความภูมิใจนั่นเองนะ เหมือนอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยเรานั่งไลฟ์สดอยู่เนี่ยเราก็ทำเห็นไหมเราก็ทำหน้าที่ของเราทำไปวันก่อนก็มีคนเข้ามาป่วนนะเห็นเขาบอกนะป่วนอะไรนะไม่นั่งโซฟาเหรอว่างั้น ก็เรามีเก้าอี้เนาะใช่ถ้าเรามีโซฟาเราก็จะนั่งโซฟาอยู่แล้ว เห็นไหมเขาก็มาแซวเห็นไหมแค่เราก็ทำอยู่เนี่ยเราไม่ได้เบียดเบียนใครนะแต่ก็มีคนมาเหน็บแนมเห็นไหมเขาบอกว่าค่ายนี้ต้องนั่งโซฟาว่างั้นแต่ถ้าเราเอาใจไปฝากไว้กับคำพูดของบุคคลเนี้ยเห็นไหมการกระทำของเราก็จะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดมันเสียเวลาเห็นไหมเราก็อยากบอกอยู่ว่าถ้าอยากให้เรานั่งก็หามาให้หน่อย เรามีเก้าอี้เราก็เลยนั่งเก้าอี้นะตอนนี้ พื้นกับพื้นดินเห็นไหมสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เบียดเบียนใครเนี่ยแล้วก็ความใจในสิ่งที่ทำเขาจะเห็นอะไรยังไงก็มันเป็นเรื่องของเขาเพราะว่าใครมีอะไรเขาย่อมแสดงสมบัติของตนออกมาอย่างนั้นตามนั้นเห็นไหมเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราอันนี้ล่ะเราก็นั่งของเราอยู่ดีๆนะทำไมมาว่าเราเนี่ยเห็นไหมนั้นการกระทำของเราก็จะเป็นโทษด้วยอย่างนี้นะเนาะมีคำถามครับอะไรคือความจริงความจริงเราจะรู้ได้อย่างไรครับอะไรคือความจริงความจริงเราจะรู้ได้อย่างไรเมื่อกี้พูดกับครูบาเอกนะครูบาเอกพูดเรื่องต้นไม้ การเจริญเติบโตของต้นไม้ว่างั้นครูบาเอกบอกว่าเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดเรื่องต้นไม้ว่างั้นต้นไม้เติบโตมาจากอะไรมาจากดินเห็นไหมมาจากดินเมล็ดหล่นลงสู่ดินงอกขึ้นมาจากเล็ก
แล้วก็เคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆขยายจนเติบใหญ่ขึ้นมาพอเติบใหญ่มีใบงอกขึ้นมามีเปลือกมีแก่นเห็นไหมอันนี้ก็คือความจริงอันหนึ่งคือความเรียกว่าความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนเห็นไหมพอสุดท้ายโตเมื่อถึงอายุไขโตกิ่งก้านก็หักร่วงลงสู่ดินเหมือนเดิมนะโตสุดท้ายก็ผุพังลงอันนี้ความจริงของต้นไม้ ครูบาเอกพูดเมื่อกี้ ทีนี้ความจริงในที่นี้ก็คือส่วนในความจริงที่ว่าเนี่ยถ้าเรานึกไม่ออกให้เรามองดูเมื่อกี้เปรียบเทียบอุปมาเรื่องต้นไม้ขึ้นมาทีนี้ความจริงที่เห็นได้ชัดที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือร่างกายของเราเองนะเห็นไหมเราก็มาจากความเป็นเด็กเหมือนกันเกิดขึ้นมาตามวัยเปลี่ยนแปลงไปในวัยเด็ก1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบมีความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงวัย50อย่างนี้ก็เริ่มมีผมงอกเห็นไหมงอกผมที่ว่าดำก็เริ่มงอกไปแล้วเหนียวเนื้อหนังที่ว่าเต่งตึงก็เริ่มเหี่ยวย่นไปแล้ว60เริ่มแก่ชรา70เห็นไหมความจริงเนี่ยแสดงให้เราเห็นอยู่ทุกขณะนะความจริงคือความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงคือความเป็นอนิจจังถ้าเราอยากรู้ความจริงให้เราน้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์นะอยากเห็นความจริงคือน้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์เราจะเห็นได้เลยว่าแท้จริงแล้วความจริงก็คือความไม่จริงนี่แหละเห็นไหมที่ว่าความไม่จริงเลยคือสิ่งที่เราหลงสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเที่ยงนี่แหละมันไม่เที่ยงเห็นไหมยกตัวอย่างเช่นร่างกายเมื่อก่อนเราก็มาจากความเป็นเด็กเห็นไหมเป็นเด็กแล้วก็เปลี่ยนไปตามอายุเกิดแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายแต่ความจริงที่เป็นของเที่ยงก็คือความตายหนีไม่พ้นนี่คือการเรียนรู้ความจริงนะเราสำรวจเนี่ยถ้าเห็นตัวเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อคลายจากความหลงความสำคัญความหลงความสำคัญความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญผิดว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนี้เป็นเราเห็นไหมสิ่งนั้นเป็นของเราการเห็นความจริงตามความเป็นจริงหรือการเห็นการพิจารณาคือการเรียนรู้ว่าสิ่งนี้มีเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาการเห็นความจริงเบื้องต้นเห็นการเกิดขึ้นในเบื้องต้นเห็นความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและเห็นความเสื่อมสลายไปในที่สุดโดยที่เราไม่สามารถควบคุมและบังคับบัญชาการอะไรได้เลยเห็นไหมร่างกายที่เราว่าเป็นเราเนี่ยรูปนี้เป็นเรารูปนี้เป็นของเราแต่พอวันเวลาเปลี่ยนแปลงไปเคลื่อนไปเรากลับไม่สามารถควบคุมบัญคับบัญชาการอะไรได้เลยเห็นไหมนี่คือความจริงเห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมายที่จะเอาใจไปควบคุมในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยความสำคัญยึดมั่นถือมั่นด้วยความถือว่าเป็นอัตตาตัวตนของเราเมื่อนั้นแหละใจเราจะเป็นทุกข์เพราะแท้จริงแล้วเราไม่สามารถควบคุมหรือบังคับบัญชาการอะไรได้จริงเพราะความจริงหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยนะหมุนไปตามความจริงเราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจเราจะพอใจหรือไม่พอใจเราจะรักจะหวงแหนขนาดไหนก็ตามนะสิ่งที่ความจริงนั้นก็คือความจริงเห็นไหมสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้หน้าที่ของเราคือเรียนรู้ให้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับตามความเป็นจริงเพื่อคลายออกจากความสำคัญยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละเนาะเนี่ยการเห็นความจริงประเภทที่เราว่าผู้มีดวงตาเห็นธรรมถึงคลายออกได้เห็นไหมถ้าเห็นกายตามความเป็นจริงเห็นกายธาตุสี่ตามความเป็นจริงธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นขันธ์ห้าเห็นรูปเห็นไหมรูปเวทนา
สัญญาสังขารสังขารตัวนี้คือสังขารภายนอกสังขารภายในคือความคิดปรุงแต่งเราเห็นนะครับว่าผู้ที่มาเห็นตัวนี้เขาเรียกว่าคลายออกจากสักยทิฏฐิมีความเห็นมีดวงตาเห็นธรรมเบื้องต้นนะนี่คือความจริง จำเป็นหรือไม่ว่าต้องทำสมาธิให้เข้าถึงอัปปนาสมาธิค่อยออกทางด้านปัญญา ถามว่าจำเป็นหรือไม่จะว่าจำเป็นก็จำเป็นจะว่าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นนะคือใช้ได้ทั้งสองนะคือบางคนเนี่ยถ้ามีอุปนิสัยเด่นมาในอัปปนาสมาธิก็จะมีความแหลมคมทางด้านสติปัญญาเพราะอัปปนาสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิที่มีกำลังทำยังจิตให้มีความสงบแนบแน่นมีสมาธิเพื่อเป็นบาดฐานรองรับให้เกิดปัญญาแต่ในขณะที่จิตเข้าสู่สภาวะของอัปปนาสมาธิเนี่ยเราจะไปใช้ปัญญาไม่ได้นะเห็นไหมแต่อัปปนาเนี่ยจะเป็นขุมกำลังของปัญญานะถ้าผู้ใดมีอุปนิสัยในการทำสมาธิที่ยังจิตเข้าสู่อัปปนาได้นะเมื่อเข้าไปอยู่ในอารมณ์ที่เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวในอัปปนาเนี่ยให้ทรงอารมณ์นั้นไว้ก่อนนะเพราะว่าอัปปนาเนี่ยระงับดับซึ่งขันธ์นะสังขารจะเหลือแต่ความรู้ที่ว่างเด่นคือรูปหายกายหายเวทนาหายเนี่ยเห็นไหมสัญญาคือขันธ์ห้าระงับนะในอัปปนาจะเหลือแต่ดวงรู้ที่รู้เด่นถ้าเราเข้าไปถึงจุดนั้นได้ให้ประคองอารมณ์รู้นั้นไว้ก่อน จะช้าจะอยู่ได้ช้าได้นานก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของใจให้ประคองไว้ทีนี้ เมื่อจิตเนี่ยขณะที่จิตอยู่ในสภาวะนั้นน่ะเราอย่าไปเร่งรีบใช้ปัญญาให้เราประคองอารมณ์ไว้จนกว่าจิตเขาจะถอนของเขาเองนะบางคนก็อยู่ได้เป็นวันบางคนอยู่ได้เป็นวัน2 วันอยู่ได้แล้วแต่ความละเอียดให้เราประคองไว้ประคองสมาธิตัวนั้นไว้เพื่อให้มาใช้ปัญญาในอีกขั้นหนึ่งขณะที่จิตนั้นน่ะถอนออกมาขณะที่จิตถอนจิตพอเขาพักเติมกำลังจนอิ่มแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆ คลายออกเองหน้าที่ของเราคือประคองอารมณ์รู้ไว้พอออกมาถึงขั้นกลางเนี่ยจิตที่อิ่มกำลังของอัปปนาสมาธิเนี่ยเขาจะมีกำลังที่เป็นผู้รู้เป็นนักรู้ที่ฉลาดนักรู้ที่มีกำลังมากเขาจะมาประคองอยู่ขั้นกลางคือจะกลับมารู้รูปรู้เวทนารู้สัญญาสังขารเหมือนเดิมคือเขาจะถอนออกมาอยู่ขั้นกลางคือมารู้ขันธ์ห้าเหมือนเดิมเห็นไหมคือเบื้องต้นเราทำให้ขันธ์ห้าเนี่ยระงับเพื่อเข้าไปแช่อยู่ในอารมณ์ของอัปปนาสมาธิดังนั้นจะไม่มีเวทนาจะไม่มีธรรมนาไม่มีรูปเลยปรากฏจะเหลือแค่ความรู้ที่รู้เด่นอยู่เฉพาะหน้าให้เราทรงไว้พอจิตเขาถอนเราก็แค่ประคองยังไม่ต้องไปรีบเร่งใช้ความรู้สึกนึกคิดอะไรไม่ต้องไปรีบแต่ให้เราประคองออกมารู้อยู่ขั้นกลางระหว่างที่กลับมารู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารให้เราประคองอารมณ์ไว้ทำสมาธิตัวนี้ให้ตั้งมั่นไว้เห็นไหมอาศัยการเข้าในคืออัปปนาเรียกว่าอัปปนาฌานเห็นไหมอาศัยการเข้าฌานเพื่อถอยออกมาทรงฌานถึงจะออกทางด้านปัญญาได้นะเห็นไหมแล้วกำลังของสมาธิตัวเนี้ยจะเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นอยู่ที่ฐานจะเห็นกลับมารู้ขันธ์ห้ามาเรียนรู้กับกระบวนการทำงานของขันธ์ห้านี่แหละนี่ตรงนี้คือจุดที่ต้องออกทางด้านปัญญาหรือจะพูดในภาษาก็คือออกมาทรงไว้ซึ่งอารมณ์ของลักขณูปนิยฌานนะคือมาเห็นอนิจจลักษณะคือมาเรียนรู้กับ
ขันธ์ห้าด้วยเห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแหละเมื่อรูปปรากฏเห็นรูปแปรเปลี่ยนเห็นอนิจจังเห็นไหมเนี่ยรูปเห็นเวทนาเกิดขึ้นนะก็เห็นอนิจจังสัญญาเกิดขึ้นเห็นไหมความรู้การจำได้ไม่รู้เราจะเห็นขันธ์ทำงานอยู่ทีนี้มันจะเป็นการแยกออกระหว่างผู้รู้กับขันธ์จะเห็นกลายเป็นผู้ที่มาเฝ้าดูตัวนี้คือเรียกว่าจะเกิดปัญญาวิปัสสนาอยู่ตรงนี้นะนั่นแหละ เนาะ การแผ่เมตตาขณะที่จิตเป็นสมาธิต้องทำอย่างไร การแผ่เมตตาขณะที่จิตเป็นสมาธิต้องทำอย่างไรให้เราน้อมความรู้สึกนั่นแหละน้อมขณะที่เราให้เราน้อมความรู้สึกในอารมณ์ของสมาธิที่มีความตั้งมั่นนั่นแผ่ออกไปแบบไม่มีประมาณตามที่เราระลึกได้นะความตอนที่เราระลึกได้นะครูบาก็ใช้วิธีแผ่เมตตาจิตในขณะที่นั่งนะเราก็แผ่เมตตาจิตขณะที่เรานั่งสมาธิเบื้องต้นขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่ขั้นกลางๆขณะที่มันยังสามารถที่ทำความรู้ได้แล้วก็แผ่มันจะมีสภาวะที่ละเอียดเขาให้เราแผ่ออกไปให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงคุณของผู้มีพระคุณแผ่ออกไประลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรแล้วเราจะสังเกตเห็นได้เลยขณะที่ในสมาธิเนี่ยที่เรานั่งเนี่ยขณะนั่งนะในรูปแบบทีนี้เราจะสังเกตเห็นได้เมื่อเราแผ่ออกไปกล่าวถึงอะไรเนี่ยจิตเนี่ยเห็นไหมมันจะค่อยๆสงบตามลำดับลงไปนั่นคือเราสามารถแผ่ออกไปให้ได้อย่างนี้นะให้เราสังเกตอย่างนั้นแล้วก็แผ่อีกอย่างหนึ่งขณะที่ก็คือแผ่ขณะที่เราเป็นอยู่นี่แหละในชีวิตประจำวันการแผ่เมตตาจิตเนี่ยก็คือแผ่ยังไงล่ะเมื่อมีผัสสะกระทบสมมติว่ามีคนมาทำให้เราโกรธแล้วก็แผ่เมตตาไปแล้วในการให้อภัยเขาก็แผ่เมตตาหนึ่งเมื่อเราแผ่เมตตาเขาด้วยกันไม่โกรธตอบแล้วก็ให้อภัยเขานั่นก็เป็นสมาธิเห็นไหมนี่อีกอันหนึ่งในชีวิตประจำวันเป็นการแผ่เมตตาจิตก็เหมือนกันเพราะมันออกจากใจที่บริสุทธิ์จะออกจากเจตนาที่ดีที่บริสุทธิ์ใจก็จะเป็นสมาธิอยู่ครูบาเวลาที่ครูบาไปภาวนาตามที่ไหนก็ตามครูบาจะใช้วิธีนี้ก่อนที่เวลาที่เราไปนั่งภาวนาที่ไหนเราจะรู้ได้ทันทีว่าภูมิที่ไหนเนี่ยสามารถเปิดรับแล้วก็ที่ไหนที่เราจะภาวนาได้เราจะแผ่เมตตาขณะที่นั่งสมาธิในอารมณ์สมาธิอยู่ขั้นกลางขณะที่เราสามารถระลึกได้เนี่ยแผ่ออกไปเราสังเกตเห็นได้เลยกล่าวถ้าเรากล่าวยกตัวอย่างเนาะถ้าเรากล่าวออกไปถึงเทวดาทั้งหลายอย่างเงี้ยพอเรากล่าวออกไปเนี่ยน้อมจิตส่งออกไปเนี่ยจิตเราเนี่ยมันจะละเอียดฟุบเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเมตตาแล้วใจเราจะละเอียดออกไปจะละเอียดเข้าไปตามลำดับถึงพญานาคทั้งหลายยักษ์คนทันทั้งหลายเปรตสัมภเวสีผีเล่ร่อนทั้งหลายถ้าเราตัวไหนออกไปเนี่ยมันจะค่อยๆแผ่ซ่านออกไปแล้วก็จิตใจเราก็จะสงบตามลำดับออกไปเพราะเรามีกำลังของสมาธิที่เลี้ยงอยู่มีใจที่เป็นกลางมีความละเอียดในสภาวะอยู่ขณะที่เรานั่งเราจะรู้ได้แต่ถ้าที่ไหนที่เราหรือสมมติว่าเรากล่าวถึงถึงเปรตสัมภเวสีผีเล่ร่อนอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ลงเนี่ยก็คือแสดงว่าภูมินั้นไม่สามารถรับได้เนี่ยคือเราจะรู้ได้มันจะต้านเหมือนมันจะต้านอยู่อย่างนั้นเราจะรู้ได้ นั่นการแผ่เมตตาจิตในรูปแบบนะแต่เราจะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ทางโลกการใช้ชีวิตอยู่ในกับเพื่อนร่วมงานกับการทำงานการเป็นอยู่ทางโลกก็ให้เจริญเมตตาการเจริญเมตตาในหลักของพรหมวิหารสี่นะ
เจริญเมตตา เมตตากรุณาเมตตากรุณาคือการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนี่ก็เป็นการแผ่เมตตาเหมือนกันเมตตาจิตเหมือนกันเด้เพราะออกจากจิตที่ดีออกจากใจที่ดีนะมุทิตาการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำดีพวกเนี้ยให้แผ่ออกไปมันจะดีเห็นไหมการเป็นอยู่ทั้งโลกนะใจเราก็จะเป็นอยู่ด้วยความสงบร่มเย็นมีสมาธิอยู่จิตที่ก็มีบุญหล่อเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยจะดีให้ใช้หลักนี้ถ้าเป็นอยู่ทางโลกนะ การปฏิบัติธรรมคืออะไรครับ การปฏิบัติธรรมคืออะไรเนาะก็หลายคนก็จะไม่รู้ว่าเราปฏิบัติธรรมคืออะไรใช่ไหมว่าทำไมต้องปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านบอกว่าหลักของการปฏิบัติธรรมก็คือกายกับใจนะการปฏิบัติธรรมก็คือหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปกับนามการปฏิบัติธรรมนะทำไมถึงว่าอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือมาปฏิบัติให้กายเป็นปกตินี่แหละใช่ไหมเขาเรียกว่าสัมมาวาจานี่ก็เป็นการปฏิบัติเราจะยกตัวอย่างเรื่องให้เห็นง่ายๆก็คือมาปฏิบัติกายเนี่ยให้เป็นธรรมกายวาจาใจเนี่ยปฏิบัติให้เป็นธรรมการที่ไม่พูดเพ้อเจ้อส่อเสียดนี่แหละนี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมเห็นไหมเพราะกายเนี่ยรูปกายการปฏิบัติธรรมการไม่พูดเพ้อเจ้อส่อเสียดรูปธรรมนามจิตใจมันก็ดีเห็นไหมการไม่พากายนี้ไปทำชั่วการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นพวกนี้แหละคือการปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติกายนี้ให้ดีพากายนี้มาสร้างประโยชน์ร่างกายนี้การปฏิบัติธรรม ครูบาครับ เวลาปฏิบัติมันไปเห็นแต่ความชั่วตัวเองผุดขึ้นมาเรื่อยๆเห็นแล้วใจมันเศร้าหมองครับมันจะเป็นอย่างนั้นแหละนะให้เราเรียนรู้ในการยอมรับนะเห็นไหมการที่เราไปเห็นความชั่วของตัวเองนั่นความชั่วนั้นก็มาจากความไม่รู้ความหลงเห็นไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยให้เราเอาปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมให้เรามีความยินดีเลยมีฉันทะมีความยินดีนะว่าให้ดีใจเลยว่าเราเห็นความชั่วของตัวเองแล้วเรามีความภูมิใจเลยนะเพราะว่าการภาวนาการปฏิบัติธรรมคือการภาวนาการพัฒนาหมายถึงการพัฒนาการภาวนาคือพัฒนาเห็นไหมถ้าเราไม่เห็นว่าเราเคยทำอะไรมาเคยผิดพลาดอะไรเคยทำชั่วอะไรมามันก็จะไม่เกิดการพัฒนาผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยพอปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งจิตก็จะเรียกว่าเป็นอนุโลมปฏิโลมนะมันจะระลึกไปอดีตมันจะทวนคือมันจะลื้อสัญญาเดิมๆของเราเนี่ยขึ้นมาให้เราเห็น ไม่ได้ไปเห็นอะไรนะไม่ได้ไปเห็นอะไรนะไปเห็นความชั่วของตัวเองนี่แหละเห็นไหมเมื่อก่อนเราก็เชื่อว่าเราเป็นพระเอกมาตลอดใช่ไหมแต่พอมาปฏิบัติธรรมโอ้นี่เราเป็นผู้ร้ายมาตลอดเลยดีแล้วเห็นไหมนั่นการเห็นนั่นแหละมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อให้เราได้พัฒนาตนไม่ให้เราหวนกลับไปสู่ที่เดิมนะไม่ให้เราพากายนี้ไปสร้างกรรมชั่วแบบเดิมๆนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมเห็นไหมพอไปเห็นความชั่วเดิมเขาเรียกว่ามันก็เกิดความเป็นมีฮิริโอตตัปปะมีความละอายเกิดขึ้นความเกรงกลัวต่อบาปแต่ให้เรามาระลึกรู้ที่ปัจจุบันเห็นไหมที่เราเห็นแล้วเห็นไหม
การที่เราเห็นนั่นแหละเรียกว่าเกิดความเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเห็นไหมเมื่อรู้สึกตัวมาแล้วขึ้นมาแล้วมันมีความฮิริโอตปปะมีความลายเกรงกลัวต่อบาปมันจะไม่หวนกลับไปสู่ที่เดิมจะมีวิธีไหนที่จะให้เราเนี่ยพ้นไปไม่ให้เราต้องหวนกลับไปที่เดิมมันจะขนขวายไปในทางนั้นนั่นคือการขนขวายในการภาวนาคือการพัฒนาตนเห็นไหมเพราะอดีตที่มันล่วงมาแล้วก็ปล่อยให้มันล่วงไปเพราะเราไม่รู้เนี่ยเพราะเราไม่รู้ถ้ารู้มันก็ไม่ทำเห็นไหมไม่มีใครอยากทำชั่วมาตั้งแต่เกิดแต่ด้วยความหลงความไม่รู้เห็นไหมมันก็เลยเผลอไปขาดสติเห็นไหมพอเราได้มาฝึกมาเรียนรู้กับธรรมะฝึกเจริญสติสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะไปเห็นอดีตเห็นไหมเห็นมันจะเห็นอย่างนั้นเกิดความรู้สึกตัวทุกคนจะเป็นอย่างนั้นนะอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ตะวันท่านว่าผู้ที่เชื่อว่าตนดีนั่นแหละมันชั่วเห็นไหมส่วนผู้ที่เห็นความชั่วของตัวเองนั่นแหละคนนั้นกำลังจะดีเพราะเกิดความรู้สึกตัวเห็นไหมเมื่อก่อนเราก็เชื่อว่าเราดีมาตลอดดีมาตลอดทำดีอะไรก็ดีไปหมดบนโลกนี้ไม่มีใครดีเหมือนเราหรอกไม่มีใครสู้เราหรอกแต่ผลของชีวิตคนดียังไงเพื่อนไม่ครบคนดียังไงยังสามารถเบียดเบียนให้ตนเองและผู้อื่นได้อยู่ยังสามารถเอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งแข่งขันกับผู้อื่นได้อยู่เห็นไหมเต็มไปด้วยโลภโกรธหลงแข่งแย่งแข่งขันอะไรแสวงหามาเพื่อตนคนดียังไงเห็นไหมผลก็เลยเป็นทุกข์อยู่เห็นไหมให้เรามาเอาปัจจุบันมาลึกรู้ปัจจุบันเพราะอดีตที่มันล่วงมาแล้วก็ปล่อยให้มันล่วงไปเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้สิ่งที่เราจะแก้ไขได้คือพัฒนาได้ให้เจริญได้ให้ยกภูมิจิตภูมิธรรมของเราขึ้นไปจากหลุมหล่มเดิมๆได้ก็คือปัจจุบันมาสร้างเหตุดีในปัจจุบันที่ผ่านมาสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือเรียกว่าให้เป็นเรียกว่าโอปัญญิโกคือน้อมเข้ามาสอนตนให้เป็นที่ผ่านมานั้นเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนนะแม้แต่เราเองเราปฏิบัติมาเราก็ไปเห็นอย่างนั้นเราไปเห็นอย่างนั้นแหละไปเห็นความสำคัญผิดของตัวเองเห็นความยึดมั่นเห็นความมีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของตัวเองเห็นความหลงตัวหลงตนอยู่เราก็มาเห็นอย่างนั้นแหละเห็นไหมเห็นความชั่วของตัวเองนี่แหละเราถึงตั้งปณิธานเลยว่าเราจะไม่กลับหวนคืนไปสู่ที่เดิมเราจะหนักแน่นในเส้นทางการบวชแม้จะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนเราจะเดินเส้นทางนี้ไม่ถอยเพราะมีหนทางนี้หนทางเดียวเท่านั้นจะเป็นหนทางที่เราสามารถพัฒนาตนได้แล้วก็สร้างประโยชน์ได้นะเพราะเรารู้อะถ้าตอนนั้นอะที่มันอยากจะสึกออกไปอะเพราะเรารู้คือไม่ไว้มาเห็นความชั่วตัวเองนี่แหละภาวนาเราก็เลยรู้ว่าถ้าเราสึกออกไปปุ๊บมันก็หนีไม่พ้นวงจรเดิมๆผลชีวิตก็คือเราคนเดิมอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็เลยไม่สึกออกไปไงเพราะเราเห็นความชั่วตัวเองเห็นว่าเรามันชั่วมานานนี่แหละเห็นไหมเราก็เลยหนักแน่นในทางนี้พอเรามาเอาปัจจุบันเราก็ขนขวายในการสร้างประโยชน์ต่อตนเองสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่นอย่างน้อยๆการเป็นอยู่ของเราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนลำบากใจให้กับใครเรามาอยู่กับครูบาอาจารย์เราก็ไม่ได้ทำให้ครูบาอาจารย์ต้องเดือดร้อนลำบากใจกับเราอย่างนี้เราก็มีความภูมิใจขึ้นมาเห็นไหมคือการพัฒนามันต่างจากเมื่อก่อนเราอยู่กับเพื่อนหมู่คณะเราก็ไม่ได้แต่ว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรอยู่ด้วยการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเห็นไหมแล้วมันเป็นการสร้างประโยชน์ขึ้นมามันต่างจากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ทางโลกเข้าใจว่าเป็นคนดีแค่ออกจากบ้านไปพ่อกับแม่ก็นอนไม่หลับแล้วนะลูกไปอยู่ในวงเล่าเอาแต่ความเมาความเพลินของตัวเองไม่ได้นึกถึงหัวอกของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ขณะที่ลูกออกไปพ่อกับแม่นอนไม่หลับมือก่ายหน้าผากเฝ้ารอชะเง้อมองประตู
รั้วบ้านว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับมานะเมื่อก่อนเราก็เข้าใจว่าเราดีเราไปกินของเราไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้ทำอะไรให้พ่อแม่ต้องลำบากใจเลยอย่างนี้แต่เราไม่รู้พ่อแม่ก็ทุกข์กับการเป็นอยู่ของเราเห็นไหมเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าเราอยู่ทางโลกเราก็ทำงานช่วยพ่อแม่นะดูแลพ่อแม่ แต่พ่อแม่กลับไม่สามารถวางใจกับเราได้เลยท่านเป็นห่วงเป็นทุกข์กังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่กับเราอยู่ตลอดเมื่อว่าลูกจะกลับบ้านมาครบ32ไหมนี่ก็ว่าเราดีแต่พอได้บวชเรามาพิจารณาเห็นเหล่านี้สิ่งเหล่านี้แหละโอ้นี่เรามันชั่วมานานเห็นไหมเราเอาแต่ความสนุกความเมาความเพลินเราไม่ได้นึกถึงหัวอกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เลยเห็นไหมเราเห็นไหมเราก็เลยตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นในเส้นทางนี้ไม่หวั่นไหวไม่ออกไปไม่พาตอนนี้หวนกลับไปสู่ที่เดิมอย่างน้อยๆการเป็นอยู่ของเราทางนี้การเป็นนักบวชได้เดินรอยตามพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายตามธรรมะได้ทำตามคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่มองมาเนี่ยเราก็พ่อแม่ท่านก็สามารถวางใจลงได้เพราะลูกอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเห็นไหมเราก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นคนดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง พอเราได้เลี้ยงดูพ่อแม่อย่างสมบูรณ์คือได้เลี้ยงใจท่านคือท่านไม่ต้องมาทุกข์กับเราลำบากใจกับเราอีกแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมมาเห็นอย่างนี้เลยนั่นแหละเนาะให้เราขวนขวายในการสร้างประโยชน์แล้วมันจะมีความภูมิใจขึ้นมาอยากให้พระอาจารย์พูดถึงศีลห้าว่าแต่ละข้อมีอะไรบ้างในมุมมองของพระอาจารย์เพราะหลายๆคนยังเข้าใจผิดในเรื่องศีลห้าเยอะครับศีลห้าอะไรล่ะปานาศีลห้าก็คือข้อหนึ่งก็คือปานาเนาะปานาไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนั่นแหละคือศีลห้าส่วนข้อสองอทินนาทานาเนาะใช่ไหมอทินนาเนาะอทินนาคือไม่ลักเอาถือเอาในสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยส่วนเรื่องวัตถุภายนอกนะแต่ในภาคปฏิบัติเราจะพูดให้ฟังไหมอย่างที่เราพูดมาอทินนาทานาการยึดเอาถือเอาในสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้หลายคนก็จะเข้าใจแค่ว่าลักขโมยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วศีลตัวเนี้ยถ้าเราพิจารณาให้แยบคายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้แหละมันเป็นสมบัติของโลกไม่ว่าทรัพย์ที่เรากำลังแสวงหาสิ่งที่เรากำลังสำคัญยึดมั่นถือมั่นนี่แหละไม่ให้ยึดเอาถือเอานะไม่ว่าจะเป็นร่างกายนี้เห็นไหมพอเราก็มาสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้กายนี้เป็นเราสิ่งนั้นเป็นของเรารถนั้นเป็นของเราบ้านนี้เป็นของเราทรัพย์นั้นเป็นของเราเห็นไหมทรัพย์สมบัตินั้นเป็นของเรามายึดเอาถือเอาอยู่ด้วยอาการแห่งขโมยเพราะว่าธรรมชาติสิ่งเหล่านี้มันเป็นสมบัติของโลกมันไม่มีสิ่งไหนเลยที่แสดงตัวขึ้นมาตั้งแต่ต้นไม่ได้มีสิ่งไหนเลยที่ประกาศตนว่าสิ่งนี้เป็นของเรานะเห็นไหมเนี่ยเรามาหลงมายึดเอาถือเอานี่เห็นไหมศีลห้าถ้าเราพิจารณาแค่ศีลห้าเนี่ยการพิจารณาศีลห้าเนี่ยก็สามารถคลายออกจากสอบถอนสามารถยังจิตให้บริสุทธิ์ได้เลยคลายออกจากความสำคัญยึดมั่นถือมั่นนะให้พิจารณาอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็อะไรข้อสามกามเนาะเห็นไหมกามก็คือความใคร่ความหลงนี่แหละเห็นไหมเราก็มาหลงเอากับสิ่งเหล่านี้ด้วยความยินดีพอใจความสำคัญเห็นไหมการแล้วก็อะไรข้อสี่การพูดปดเนาะการพูดปดเห็นไหมการพูดปดก็คืออะไรเนี่ยเหมือนกับการที่เรามาหลอกตัวเองนี่แหละแล้วก็หลอกผู้อื่นนี่แหละเห็นไหม
ว่าสิ่งนั้นเป็นของเราสิ่งนี้เป็นของเราเห็นไหมการพูดบทเห็นไหมอันนี้ในด้านพิจารณาให้เกิดปัญญานะศีลห้าอาจจะไม่ตรงตามตำรับตำราที่เราเคยได้ยินมาแต่ครูบาพิจารณามาอย่างนี้อะไรอย่างนี้เห็นไหมพูดปดไหมล่ะหลอกตัวเองแล้วไม่พอหลอกตัวเองว่าอันนั้นของเราอันนี้ของเราสมบัตินี้ของเราเห็นไหมหลอกตัวเองแล้วไม่พอก็หลอกคนอื่นอีกเห็นไหมการโกหกพูดเท็จเห็นไหมการดื่มสุราเมลัยการมัวเมาอันนี้ก็เหมือนเรียกว่าของหมักของดองเนาะเป็นของหมักของดองก็เหมือนกิเลสนี่แหละความหลงนะที่หมักดองอยู่ภายในใจเราเนี่ยให้เว้นเสียนี่เห็นไหมเกิดปัญญาไหมถ้าพูดอย่างนี้อันนี้เป็นภายในถ้าพิจารณาอย่างนี้จะได้ปัญญาแค่พิจารณาศีลห้าเนี่ยจะทำให้เราเกิดปัญญาจะสามารถคลายออกได้ทั้งหมดเลยเมื่อก่อนเราภาวนาใหม่ๆภาษาแรกเราได้คำแนะนำจากท่านครูบาฉายกัลยาณมิตรเราอยู่เกาะตอนนั้นเราอยู่ห่างไกลจากครูบาอาจารย์เราก็ขนขวายในการทำความเพียรของเราวันหนึ่งครูบาฉายเนี่ยโทรไปหาท่านก็บอกว่าครูบานี้ปฏิบัติธรรมให้หมั่นพิจารณาศีลด้วยนะท่านบอกอ้าวก็เราก็เป็นพระเราก็รักษาศีลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะจะพิจารณาศีลทำไมวะ แต่เราก็เลยมาพิจารณาแบบนี้แหละแบบที่เราพูดไปโอ้ตอนนั้นเราภาวนาแล้วเราติดสภาวะที่เราภาวนาแล้วมันทำความรู้ลงไม่ได้มันเหมือนมันท้องมันเหมือนก้อนอะไรกลมๆมันหมุนอยู่ภายในแข็งอยู่ตลอดแล้วมันทำยังจิตทำให้จิตเนี่ยอย่างลงไม่ได้มันทุกข์เกิดเวทนากับตัวนี้มันเป็นทุกข์เราก็ยกศีลห้านี่แหละเข้ามาพิจารณาการข้อหนึ่งเราพอพิจารณามาถึงอทินนาทานาเนี่ยแหละเห็นไหมการยึดเอาถือเอาในสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้คือเรามาสำคัญว่าเราพิจารณาร่างกายโอ้เราพิจารณามาสำคัญว่ากายนี้เป็นเรากายนี้เป็นของเรามันก็เลยหวงคือมันกลัวตายโอ้โหหลังจากนั้นแหละไออาการที่เราเป็นอยู่ระเบิดเลยพุ่มหายเห็นไหมการพิจารณาศีลนะในภาคปฏิบัตินะอาจจะไม่ตรงกับที่เราเคยได้ยินอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราไปสมทานตามวัดตามอะไรแต่นี่คือพิจารณาแบบให้ได้ปัญญาในภาคปฏิบัติเนื่องในโอกาสวันครูศิษย์มีครูนั้นสำคัญอย่างไรครับศิษย์มีครูเนื่องในโอกาสวันครูศิษย์มีครูนั้นสำคัญอย่างไรก็สำคัญนะศิษย์มีครูศิษย์มีครูสำคัญเพราะครูคือผู้สอนเรียกว่าสอนวิชาให้เราสอนเรียนรู้ครูคนแรกก็คือพ่อแม่ให้เรายกไว้พ่อแม่ครูคนที่สองก็คือครูบาอาจารย์เห็นไหมอย่างที่เราเรียกก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช่ไหมนี่คือครูเพราะอะไรเพราะในวัยเด็กเราก็ต้องอาศัยพ่อแม่ในการสอนให้หัดเดินสอนให้หัดกินสอนให้หัดนอนสอนให้รู้ความเห็นไหมคือสำคัญเป็นผู้สอนวิชาให้ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้เห็นไหมครูคนที่สองครูบาอาจารย์จะมาสอนความรู้ให้สอนให้เราเป็นคนดีชี้ทางที่ทางเดินที่ถูกทางให้คนหลงทางเห็นไหมคือครูถึงสำคัญและการบูชาครูนั่นแหละบ่งบอกถึงคุณสมบัติของคนดีนะก็คือผู้ที่เคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณนะเพราะเราได้อาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการ
ประคบประหงมในการอบรมสั่งสอนชี้ทาง อันนี้ทางเป็นเหตุแห่งกรรมไม่ดีนะชี้ทางกับคนลงทางให้เดินถูกทาง ชี้ทางที่ผิดให้เดินถูกทางเห็นไหมไม่งั้นเราจะไม่รู้ถึงสำคัญส่วนเพราะแล้วคนที่มีครูบาอาจารย์เขาก็เลยจะไม่หลงทางเพราะจะมีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะสิ่งไหนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่สอนเขาจะไม่ก้าวล่วงในสิ่งนั้นมีความกตัญญูเพราะการตั้งตนอยู่ในทำนองครองธรรมการตั้งตนอยู่ประพฤติตนอยู่ในคุณงามความดีนั้นคือการแทนคุณต่อผู้มีพระคุณนะ ขอเป็นคำถามสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับเนื่องในวันครูอยากทราบว่าครูที่แท้จริงมีหน้าที่และเป้าหมายอย่างไรคะครูที่แท้จริงมีหน้าที่ที่เป้าหมายและเป้าหมายอย่างไรครูที่แท้จริงก็คือมีหน้าที่นั่นแหละอบรมสั่งสอนนั่นแหละเป้าหมายของครูนะก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีนั่นแหละเป้าหมายของครูส่วนเราเนี่ยผู้เป็นลูกศิษย์เนี่ยจะเคารพบูชาครูก็คือน้อมนำเอาคำที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนนั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นครูที่แท้จริงก็คือธรรมะก็คือคำสอนที่ถูกถ่ายทอดออกมาเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราน้อมนำเอาคำสอนนั้นนะมาประพฤติปฏิบัติไม่ว่าเราจะอยู่ไหนก็ตามเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นศิษย์มีครูมีครูอยู่นั่นเองนะเห็นไหมพอเข้าใจได้เนาะเริ่มแสบตาแล้ว ไฟแยงตาหมดเวลาแล้วใช่ไหมเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ